ถึงแม้ว่าพายุเฮอริเคนฟลอเรนซ์จะลดระดับความรุนแรงมาอยู่ที่ระดับ1แล้วแต่ก็ยังคงมีความอันตรายอยู่นะครับโดยล่าสุดพายุได้พัดขึ้นฝั่งของรัฐนอร์ทแคโรไลนาของสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งผลให้เกิดลมกระโชกแรงฝนตกหนักน้ำท่วม Storm Surge ไปจนถึงไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างครับฟลอเรนซ์ซึ่งเป็นพายุเฮอริเคนรุนแรงระดับ1พัดขึ้นฝั่งที่เมืองไรส์วิลล์บีชในรัฐนอร์ทแคโรไลนาเมื่อเวลา 7:15 นาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นหรือ 18:15 นาทีตามเวลาไทยด้วยความเร็วลม 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ทำให้เกิดฝนตกวัดปริมาณได้ 3 นิ้วต่อ 1 ชั่วโมงลานจอดรถหลายแห่งในเมืองนิวเบิร์นกลายเป็นทะเลสาบตื้นๆครับและเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยราว 150 คนนอกจากนี้ยังมีรายงานเกิด Storm Surge สูง 3 เมตรซึ่งสูงกว่าระดับปกติในเมืองมอร์เฮดซิตี้ของนอร์ทแคโรไลนาครับศูนย์กลางพายุอาจเคลื่อนตัวอยู่ในบริเวณรัฐนอร์ทแคโรไลนาและเซาท์แคโรไลนาตลอดวันนี้ซึ่งจะทำให้บ้านเรือนหลายหลังต้องเผชิญกับลมกระโชกแรงและน้ำท่วมพยากรณ์อากาศคาดว่าพายุจะทำให้มีฝนตกวัดได้ถึง 40 นิ้วในบางส่วนของทั้ง2รัฐและเนื่องจากพายุเคลื่อนตัวช้ามากทำให้คาดว่าจะปกคลุมอยู่ในแผ่นดินสหรัฐอีกหลายวันซึ่งจะทำให้มีฝนตกและลมแรงต่อเนื่องซึ่งจะเป็นอันตรายมากยิ่งขึ้นครับประชาชนมากกว่า 1 ล้านคนได้รับคำสั่งให้อพยพออกจากบ้านเรือนริมชายฝั่งของรัฐนอร์ทแคโรไลนาเซาท์แคโรไลนาและเวอร์จิเนียส่วนชาวบ้านราว 12,000 คนอพยพไปอยู่ตามศูนย์พักพิงแล้วครับนอกจากนี้พายุยังทำให้เกิดไฟฟ้าดับกระทบบ้านเรือนและอาคารเกือบ 437,000 หลังในนอร์ทแคโรไลนาและเซาท์แคโรไลนาโดยเที่ยวบินกว่า 1,300 เที่ยวต้องถูกยกเลิกในพื้นที่ตลอดชายฝั่งของภาคตะวันออกตลอดวันนี้ครับ